นี่โอ้แสงมันก็ได้เลยไม้ช่องอยากซอยบ่ลูกอยากซอยไอ้ปอมกวาดบ่เอ้ยอยากซอยหลายไม้ช่องอยากช่วยค่ะไม้อยากช่วยค่ะอีด่ามีความชุกที่ลูกไม้ทองก็ดีใจที่คนลงมาเล่นด้วยมากอดอีด่าอยากให้ได้กอดด้วยนี่แม่อยากให้ได้กอดเราก็มีความสุขมีกำลังใจเขาก็สุขที่เราได้อยู่ด้วยกัน